พายุมาแล้วพายุมันก็นี่พายุฤดูร้อนเนาะแถวอีสานเรานี่ของวัวยังไม่เอาวัวเข้าคอกเลย พายุมาแล้วนี่โอ้ทางนั้นดิน โอ้เพื่อนพายุลมแรงมากเลยคนมาแล้วเร็วเข้าคอกเร็วจริงเลยนะปักเจ้าไว้เร็วคุยเพื่อนพายุนี่แบบรู้ระเบิดทางไอวินเตอร์แค่เรือสัตว์อาไม่รู้เก่าต้นจิ๊ดเรียกกันแล้ววัวเรียกกันแล้ว